พวกเราก็ฟังธรรมกันมานานนะบางคนเป็นสิบปีจับหลักของการภาวนาให้เป็นแล้วลงมือทำอย่าเอาแต่คิดเอาการปฏิบัติธรรมมันมีสองขั้นตอนเท่านั้นอันแรกเป็นขั้นการเตรียมใจเตรียมจิตใจของเราให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญาขั้นที่สองก็คือเอาใจที่พร้อมแล้วนะมาเจริญปัญญาเราเจริญปัญญาเพื่อให้เห็นความจริงของชีวิตของกายของใจเราพอเราเห็นความจริงแล้วจิตมันยอมรับความจริงได้นั่นแหละเรียกว่าเราเข้าใจธรรมะแล้วถ้าเห็นความจริงแบบฉับฉวยลึกๆยังไม่ยอมรับความจริงก็เรียกว่ายังไม่ได้ธรรมะไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมงั้นธรรมะไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยถ้าเราพูดศัพท์วิชาการฟังเรายุ่งยากอย่างมีการภาวนามีเรื่องของสมถกรรมฐานเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานฟังชื่อมันก็น่ากลัวแล้วถ้าพูดภาษาของคนรุ่นเราเนี่ยก็คือขั้นแรกเป็นการเตรียมความพร้อมของจิตให้พร้อมที่จะเจริญปัญญาขั้นที่สองรู้วิธีที่เจริญปัญญาเอาจิตที่พร้อมแล้วมาเรียนรู้ความจริงของกายมาเรียนรู้ความจริงของใจถ้าเรียนรู้แล้วจะได้อะไรเรียนรู้ไปนานจิตยอมรับความจริงจิตก็ปล่อยวางความยึดถือในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายพอเขาปล่อยวางได้เขาพ้นทุกข์ละเพราะตัวรูปตัวนามนั่นแหละคือตัวทุกข์ในภาวนาจะมันปล่อยกายปล่อยใจแต่ไม่ใช่ปล่อยตามยถากรรมปล่อยตามกิเลสอันนั้นไม่เรียกว่าปล่อยมันอยู่เหนือกิเลสนะแต่ปล่อยได้ถ้าตามใจกิเลสแล้วบอกตอนนี้ปล่อยตัวปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยภาษาไทยมีปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหลวไหลไปเรื่อยๆอันนั้นไม่ใช่คำว่าปล่อยไม่ใช่ปล่อยวางมันเกิดจากปัญญาเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นพอหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วเนี่ยเส้นทางของการปฏิบัติจะอยู่ในแนวนี้ต้องเห็นตามความเป็นจริงให้ได้จะเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ก็ต้องเตรียมความพร้อมของจิตซะก่อนเมื่อจิตมีความพร้อมที่จะเจริญปัญญาก็ลงมือเจริญปัญญาให้ถูกต้องแล้วก็ให้มากพอถูกต้องอย่างเดียวไม่ได้ต้องมากพอด้วยอย่างการเจริญปัญญาอย่างถูกต้องเนี่ยเรียกว่าธรรมวิจยะเป็นการวิจัยค้นคว้าวิจัยธรรมะถัดจากธรรมวิจยะคือวิริยะทำให้ถูกก่อนแล้วค่อยทำให้มากถ้าเริ่มจากทำให้มากแล้วทำไม่ถูกเนี่ยไปไกลเลยหลงกันนานแก้กันนานเมื่อเช้ายังเล่าให้อาจารย์น้าฟังเลยว่าคนไม่เคยปฏิบัตินะมาเรียนเรื่องปฏิบัติเนี่ยมันง่ายนะมันจะง่ายพวกที่เคยปฏิบัติมาแล้วเนี่ยพอลงมือปฏิบัติเนี่ยต้องนั่งแก้กันนานเลยบางคนแก้เป็นปีเลยกว่าจะได้ส่วนใหญ่ก็ไปติดเพ่งติดอะไรงั้นไปนะมันก็ใช้ไม่ได้คนไม่รู้เรื่องเลยมาหัดเรียนจะเข้าใจง่ายนะจะเรียนได้ง่ายเหมือนสมัยพุทธกาลนะคนไม่เคยฟังธรรมะที่ถูกต้องมาฟังธรรมะครั้งแรกจากพระพุทธเจ้านะมันซึมซับง่ายคล้ายๆจิตใจยังไม่ปนเปื้อนสิ่งสกปรกมาเยอะนี้อย่างพวกเราดูฤาษีบางองค์เนี่ยทำไมเขาตรัสรู้ได้เร็วพวกที่ฤาษีที่ตรัสรู้ได้เร็วถ้าเราไปสังเกตดูพวกนี้จะมีพื้นฐานที่ดีอยู่ส่วนใหญ่จะเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมอยู่เขาเชื่อหลักพื้นฐานอยู่แล้วนั้นเขาขาดวิธีเจริญปัญญาที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
ก็คิดว่าทำอย่างนี้แล้วเจริญทำอย่างนี้แล้วเจริญหรือบางคนก็กิเลสเขาเบาบางนะขนาดพระพุทธเจ้ายังบอกเลยว่าดาบทองค์นี้กิเลสเบาบางนะถ้าได้ฟังธรรมนิดเดียวก็จะบรรลุแล้วงั้นพวกนี้ถึงเคยปฏิบัตินะแต่เขาปฏิบัติมาในเส้นทางที่ดีก็มาต่อยอดพวกนี้ก็บรรลุง่ายอย่างพวกชดินสามพี่น้องอะไรเงี้ยหรืออย่างอุปติสสะโกริตะอะไรพวกนี้เป็นนักปราชญ์นะเป็นคนฉลาดแล้วก็แสวงหาความรู้ไม่ใช่เป็นนักปราชญ์ชนิดกูเก่งพวกนี้เที่ยวหาว่าหลักธรรมที่แท้จริงอยู่ที่ไหนแล้วเที่ยวหาไปเรื่อยๆถึงขนาดไปสมัครเข้าสำนักปริพาชกเนี่ยสมัยกรีกมันก็มีนะในยุคของยุโรปเนี่ยของกรีกนะคือเป็นพวกที่หาความจริงด้วยการตั้งข้อโต้แย้งพวกเราเคยได้ยินชื่อโสเครติสไหมโสเครติสเนี่ยชอบตั้งคำถามกับคนอื่นแล้วเขาตอบไม่ถูกก็จะสุดท้ายก็จะได้ข้อสรุปว่าไอ้สิ่งที่เชื่ออยู่นั้นเชื่ออย่างงมงายในพวกปริพาชกเขาก็เก่งนะก็ตั้งคำถามเก่งหลอกล่อเก่งอะไรเงี้ยเอาชนะกันด้วยวาทะพระสารีบุตรก็ไปเรียนแล้วก็เป็นปริพาชกที่เก่งที่สุดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตอนหลังท่านไปเจอปริพาชิกาผู้หญิงที่เป็นปริพาชกนักโต้แย้งนะมาโต้กับท่านสู้ท่านไม่ได้เพราะท่านเก่งท่านเคยฝึกโต้แย้งมาแล้วเนี่ยท่านเหล่านี้นะท่านขนาดมีชื่อเสียงเป็นปริพาชกมีชื่อเสียงนะลึกๆท่านก็ยังรู้ว่านี่ไม่ใช่ทางเพราะว่าความทุกข์ยังไม่พ้นไปจากใจของท่านถึงตั้งกติกาตกลงกับโกริตะนะอุปติสสะคือพระสารีบุตรไปตกลงกับโกริตะทีหลังเป็นพระโมคคัลลานะว่าถ้าหากใครได้ยินธรรมะที่ถูกต้องแล้วให้มาบอกกันนะสัญญากันไว้แล้วโกริตะอุปติสสะได้ยินก่อนได้ยินจากพระอัสสชิเห็นพระอัสสชิไปบิณฑบาตนะกริยามารยาทเรียบร้อยอินทรีย์ผ่องใสท่านผ่องใสมันเป็นเรื่องปกติพระอรหันต์ท่านก็ผ่องใสแหละเพราะท่านไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองพอใจมันไม่เศร้าหมองนะร่างกายมันก็สะอาดผ่องใสไปด้วยนี่อุปติสสะก็ไปเห็นพระอัสสชิผ่องใสก็เดินตามไปนะรอให้พระอัสสชิฉันข้าวให้เสร็จก่อนบิณฑบาตได้ฉันข้าวเสร็จแล้วก็เข้าไปคุยด้วยถามว่าท่านใครเป็นอาจารย์ของท่านท่านชอบใจคำสอนของใครก็บอกว่าชอบใจคำสอนของพระสมณโคดมพระสมณโคดมมีปกติสอนอะไรพระอัสสชิท่านก็ถ่อมตัวนะท่านบอกท่านเพิ่งบวชไม่นานหรอกท่านรู้นิดเดียวอุปติสสะก็เลยบอกว่าท่านบอกมาเถอะนะมีมากมีน้อยอะไรท่านบอกมาเถอะนะงานบอกเป็นเรื่องของท่านงานทำความเข้าใจเป็นเรื่องของผมเองท่านก็สอนง่ายๆนะธรรมใดเกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้นพระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้ฟังเท่านี้ได้เป็นพระโสดาบันพวกเราฟังให้ตายก็ไม่เป็นนะเพราะเราฟังไม่ออกทำทั้งหลายทั้งปวงนะบอกว่าเยธรรมาเหตุปภวานะทำทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันมีเหตุนะเยธรรมาเหตุปภวาทำทั้งหลายที่เกิดจากเหตุอะไรคือธรรมที่เกิดจากเหตุสิ่งที่เรียกว่าธรรมที่เกิดจากเหตุคือสังคตธรรมนะสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากเหตุเรียกว่าอสังคตธรรมมีนิพพานอย่างเดียวสิ่งที่เรียกว่าสังคตธรรมก็คือรูปธรรมนามธรรมนี่แหละนะมันเกิดจากเหตุนี่ตรงที่ท่านบอกว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุนะท่านก็เข้าใจออกมานะสิ่งที่เกิดจากเหตุก็คือตัวรูปธรรมตัวนามธรรมทั้งหลายนี่เองการที่รู้จากรูปธรรมรู้นามธรรม
นั่นคือการรู้ทุกขสัจนะพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นเห็นไหมธรรมทั้งหลายมันต้องมีเหตุมันคือตัวสมุทัยนะเพราะงั้นท่านฟังประโยคที่สองเนี่ยท่านประโยคแรกท่านรู้จักคำว่าทุกข์ประโยคที่สองท่านรู้จักคำว่าสมุทัยและพระตถาคตเจ้านะแสดงถึงความดับไปของธรรมนั้นดับยังไงก็ต้องดับที่เหตุใช่ไหมถ้ามีเหตุทำให้เกิดเวลาดับก็ดับที่เหตุแล้วถ้ารูปนามมันดับไปอะไรจะเกิดขึ้นตัวนิโรธนะตัวนิโรธมันก็จะปรากฏขึ้นเพราะงั้นประโยคสั้นๆเนี่ยนะครอบคลุมอริยสัจ3ข้อไปแล้วพระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้แหละนะตัวนี้เป็นการชี้ทางแล้วนะถ้าเธอสามารถรู้ทุกข์ละสมุทัยได้เธอก็แจ้งนิโรธได้การรู้ทุกข์จนกระทั่งละสมุทัยแจ้งนิโรธได้นั่นแหละคือการเจริญอริยมรรคงั้นท่านฟังแค่นี้บารมีท่านเต็มแล้วพวกเราฟังให้ตายก็ไม่รู้เรื่องสวดให้ตายก็ไม่รู้เรื่องนะเพราะบุญบารมีของเราไม่ขนาดท่านนี่พอท่านได้พระโสดาบันแล้วท่านก็ถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพอพระสัชชีบอกแล้วท่านก็บอกท่านยังไม่ไปหานะเพราะท่านมีข้อตกลงอยู่กับเพื่อนต้องไปบอกเพื่อนกันโกริตานะเห็นอุปติสสะเดินมาก็เห็นความผ่องใสเห็นไหมพวกนี้เขาไม่ใช่หูหม้อหูกระทะนะไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่ใช่ตาเป็นตาต้นไม้มองอะไรไม่เห็นใช่ท่านเหล่านี้บารมีท่านแก่กล้าแล้วท่านเห็นอุปติสสะเดินมาเนี่ยผ่องใสผิดกว่าทุกวันดูออกไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยเพราะท่านเหล่านี้ส่วนใหญ่ท่านก็จะได้อภิญญา5มาแล้วนะมีหูทิพตาทิพอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของพวกท่านอยู่แล้วเห็นอุปติสสะผ่องใสมานะก็เลยถามว่าเพื่อนเราได้ธรรมะมาแล้วเหรอบอกก็ได้เล่าคำสอนนะที่พระอัสสชิสอนให้นะธรรมใดเกิดจากเหตุพระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้นพระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้โกริตาก็บรรลุโสดาบันอีกองค์หนึ่งเนี่ยท่านเหล่านี้ท่านเป็นคนนอกศาสนาพุทธนะที่จริงคนในยุคพุทธกาลมันคนนอกศาสนาพุทธทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยมันเป็นมิจฉาทิฏฐิบางกลุ่มเนี่ยค่อนมาทางสัมมาทิฏฐิอย่างพระโมคคัลลาภสารีบุตรเนี่ยท่านยอมรับเรื่องเหตุกับผลอย่างพวกชดินนะก็เรื่องบาปเรื่องกรรมอะไรนี้ก็กลัวอยู่เป็นเรื่องมีความคิดเห็นที่ถูกต้องพื้นฐานอยู่แล้วสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุถ้าทำกรรมดีให้มีผลดีทำกรรมชั่วมีผลชั่วอะไรนี่แต่เขาไม่รู้ว่าอันไหนมันดีนี่พอมาฟังธรรมต่อยอดนิดเดียวเขารู้ว่าอันไหนมันดีคืออริยมรรคมีองค์8มันดีนะเขาก็ไปได้ริ้วเลยในขณะที่บางคนนี่เซลล์จัดฟังพระพุทธเจ้าไงก็ไม่รู้เรื่องหรือฟังด้วยจิตใจที่ไม่ได้เป็นกุศลอย่างเทวทัตเนี่ยไม่ใช่คนโง่เทวทัตเนี่ยเก่งขนาดเก่งมากๆเลยนะเก่งขนาดนี้ภาษาภาคไหนวะ เก่งมากๆนะแต่ว่ามันขี้อิจฉาเท่านั้นแหละนะก็เลยรับธรรมะไม่ได้แต่พอเลิกอิจฉาพระพุทธเจ้านะต่อไปก็จะได้ธรรมะอย่างรวดเร็วบารมีเยอะเนี่ยธรรมะของพระเจ้านะไม่ได้เรื่องลึกลับอะไร มันอยู่ใน2 ส่วนเท่านั้นแหละส่วนเตรียมความพร้อมของจิตให้พร้อมที่จะเจริญปัญญากับส่วนที่ลงมือเจริญปัญญานะบางคนก็ได้เร็วบางคนก็ได้ช้าก็แล้วแต่บุพกรรมที่ทำมาอย่างที่เล่าให้ฟังนั้น การเตรียมความพร้อมของจิตเราก็ต้องรู้ก่อนว่าจิตที่จะใช้เจริญปัญญานั้นหน้าตามันเป็นยังไงจิตที่จะใช้เดินปัญญาได้จริงๆนะมันเป็นมหากุศลจิตนะญาณสัมปยุตนะอาสังขาริกังนะสามตัวเนี้ยเป็นมหากุศลจิตหมายถึงเป็นจิตที่เป็นกุศลไม่มีความโลภโกรธหลงมาแฝงอยู่นะประกอบด้วยปัญญานะประกอบด้วยปัญญา
จิตที่ดีไม่เป็นอกุศลนะเป็นจิตที่เป็นกุศลเนี่ยบางดวงไม่มีปัญญาหรอกอย่างเรารู้สึกตัวนะเราดูจิตเรารู้สึกตัวอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเนี่ยจิตดวงนี้ดีปรากฏดูจิตไปจนวันตายไม่ได้มรรคผลอะไรเพราะจิตไม่ได้เดินปัญญาจิตที่เป็นกุศลน่ะไม่ใช่ทุกดวงนะเดินปัญญาได้มันต้องเป็นจิตที่เคยฝึกฝนที่จะหมายรู้รูปธรรมนามธรรมในมุมของความเป็นไตรลักษณ์มาก่อนอย่างน้อยเคยได้ยินเคยได้ฟังแล้วก็พอลงมือปฏิบัตินะจิตมันก็เฉลียวใจย้อนมาสังเกตความเป็นไตรลักษณ์ของรูปของนามที่สติไประลึกถึงอย่างนี้เรียกว่าจิตมันมีปัญญาและอสังขาริกังหมายถึงว่ามันเกิดขึ้นเองโดยเราไม่ได้บิ้วให้เกิดจิตที่เป็นกุศลบางอย่างไม่ต้องบิ้วให้เกิดนะอย่างบางคนเนี่ยเพื่อนมาชวนไปทอดผ้าป่าอะไรเงี้ยไม่อยากไปขี้เกียจไปต้องเชียร์กันนานถึงจะไปทอดผ้าป่าบางคนอยากมาวัดหลวงพ่อนะก็ไปชวนเพื่อนขี้เกียจตื่นแต่เช้าบิ้วกันนานเลยกว่าจะมาไอ้คนที่ตั้งใจมาเนี่ยได้บุญสูงกว่านะเป็นกุศลที่มีกำลังแรงไอ้คนที่ตามเพื่อนมาเพราะถูกบิ้วเสียไม่ได้อะไรมาเนี่ยได้บุญเล็กน้อยนะได้บุญไม่เท่าไอ้คนที่จิตมันเป็นกุศลอัตโนมัติขึ้นมาหรอกนี่จิตมันจะเป็นกุศลอัตโนมัติมันก็ต้องคุ้นเคยที่จะเป็นกุศลมันถึงจะเป็นกุศลอัตโนมัติถ้ามันคุ้นเคยอกุศลมันก็อกุศลอัตโนมัติอีกแหละนะเพราะฉะนั้นทีแรกมันก็ต้องฝืนหน่อยจิตเราคุ้นเคยกับกิเลสเช่นขี้เกียจตื่นเช้าอะไรเงี้ยเราอยากดีเราก็ฝืนใจตื่นมันขึ้นมานะตื่นมาได้แล้วก็ตื่นมาทำอะไรตื่นมาเล่นเน็ตงี่เง่าตื่นมาฟังธรรมตื่นมาฟังธรรมนี่อุตส่าห์เทศตอน9 โมงแล้วนะกะว่าคนกรุงเทพมันควรจะตื่นแล้ว9 โมงอ่ะแต่บางคนมันตื่นเที่ยงแล้วมันก็บอกเดี๋ยวไปดูรีรันไม่ได้กินหรอกจะบอกความลับให้ข้อหนึ่งตอนที่กำลังเทศอยู่เนี่ยนะถ้าเราฟังตอนนี้จิตใจเราจะกระปรี้กระเปร่าจิตใจจะมีพลังถ้าไปฟังแห้งแล้งฟังตามทีหลังนะมันจะจืดเพราะใจมันไม่เข้มแข็งไม่ใช่ปาฏิหาริย์อะไรทั้งสิ้นมันเป็นเรื่องใจเรามันไม่เข้มแข็งเวลาไปเปิดนะเดี๋ยวยังไม่ว่างก็พอสไว้ก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาฟังต่ออย่างนี้มันจะไปเข้มแข็งได้ไงแต่มาเผชิญหน้ากันอยู่นี่ฟังช็อตอยู่อย่างเงี้ยไม่กล้านะไม่กล้าเหลวไหลจะนั่งหลับก็ยังเกรงใจเลยเพราะฉะนั้นพลังมันจะต่างกันนะงั้นเวลาฟังหลวงพ่อเทศเนี่ยพยายามฟังสดๆอย่างเนี้ยจะได้ความสดใหม่นะสดใหม่กว่าไปนั่งฟังทีหลังถ้านั่งฟังทีหลังจะจืดลงไปส่วนหนึ่งเพราะใจของเรามันจืดใจของเรามันไม่คึกคักไม่ดิ้นรนขนขวายที่จะฟังอย่างดิ้นรนขนขวายที่จะฟังรีบตื่นมานะทำตัวให้สดชื่นแล้วก็รอฟังอะไรเงี้ยจิตจะมีกำลังมากกว่ากันเนี่ยองค์ประกอบนะจิตที่จะใช้เดินปัญญาเนี่ยเป็นจิตที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงถ้าอย่างเราโลภเราอยากจะดีอยากปฏิบัติอะไรเนี่ยไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลหรอกนะเป็นจิตโลภก็ยังไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลที่ดีนะหรือลงมือปฏิบัติแล้วก็เครียดนะเครียดนั่งเพ่งนั่งจ้องอย่างเครียดไปหมดเลยจิตที่เครียดเป็นจิตอกุศลนะเป็นโทสะมูลจิตที่มีโทสะเป็นพื้นฐานนะมันก็ไม่ใช่จิตที่เป็นกุศลจิตที่เป็นกุศลคือจิตธรรมดานี่แหละก่อนที่ราคะโทสะโมหะมันจะมานะจิตของคนปกติดีที่สุดจิตปกติดีที่สุดจิตมันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมากิเลสไม่ได้มาตลอดเวลากิเลสมาเป็นคราวๆเนี่ยเราพยายามกลับมาหาจิตนะที่เป็นปกติของเราลองนึกดูเวลาเราภาวนาลองนึกดูว่าก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติเนี่ยจิตใจเราเป็นยังไงตอนที่เราลงมือตั้งใจปฏิบัติเนี่ยจิตใจเราเป็นยังไงสังเกตดูตอนที่เราไม่ได้คิดเรื่องปฏิบัตินะจิตใจเบานะว่องไวคล่องแคล่วไม่หนักไม่แน่นไม่แข็งไม่ซึมไม่ทื่อพอลงมือปฏิบัติทำไมมันทั้งหนักทั้งแน่นทั้งแข็งทั้งซึมทั้งทื่อเพราะว่าเราทำลายจิตธรรมดาไปแล้วกลายเป็นจิตของผู้ปฏิบัติเนี่ยผู้ปฏิบัติมันก็ต้องเหนือมนุษย์ธรรมดาไม่ใช่คนธรรมดา
เราทิ้งความเป็นธรรมดาไปหยิบฉวยเอาความไม่ธรรมดาเพราะหลงว่านักปฏิบัติต้องเหนือธรรมดานักปฏิบัติจริงๆธรรมดาที่สุดเลยนะธรรมดาจนไม่รู้จะธรรมดายังไงเลยในจนกระทั่งคนในโลกซึ่งมันไม่ธรรมดาเนี่ยมันไม่เข้าใจมันจะคิดว่านักปฏิบัติเนี่ยเป็นคนไม่ธรรมดาที่จริงตัวเองแหละไม่ธรรมดาถูกราคะโทสะโมหะครอบอยู่ยังนึกว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาจิตดวงนั้นไม่ใช่จิตธรรมดาจิตธรรมดาคือจิตซึ่งปกติอย่างเนี้ยตอนที่ราคะโทสะโมหะยังไม่ได้ครอบเราแล้วก็พอรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาสบายๆแล้วเนี่ยเวลาสติมันรู้ลงไปที่กายเนี่ยมันเคยชินที่จะเห็นกายเป็นไตรลักษณ์อย่างนี้เรียกว่ามันรู้จักเดินปัญญาแล้วหรือเวลามันรู้ไปที่ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายนะมันเคยชินที่จะเห็นความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายแสดงไตรลักษณ์อย่างพอโกรธขึ้นมาเนี่ยไม่ได้นั่งคิดว่าทำยังไงจะหายโกรธกลัวขึ้นมาก็ไม่ได้นั่งคิดว่าทำยังไงจะหายกลัวเนี่ยเมื่อ2-3 วันก่อนเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟังนะบอกว่าไปภาวนาในป่าช้ากลัวมากเลยมาถามเคล็ดลับหลวงพ่อว่าทำยังไงจะไม่กลัวหลวงพ่อบอกว่าเข้าใจการภาวนาผิดแล้วกลัวให้รู้ว่ากลัวไม่ใช่ไปภาวนาเพื่อให้หายกลัวอยากให้หายกลัวนะไม่ต้องภาวนาก็หายได้ดูสับเปลือสิมันกลัวผีซะที่ไหนอ่ะมันจับอยู่ทุกวันไม่เห็นมันจะกลัวเลยเห็นไหมเนี่ยบอกว่าคุณอ่ะไปเข้าป่าช้าบ่อยๆวันหลังคุณก็เลิกกลัวมันไม่กลัวเองแหละไม่เห็นจะต้องปฏิบัติอะไรเลยเรื่องเบสิกแค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นเราไปอยู่ป่าช้าก็ไม่ใช่เพื่อให้หายกลัวแต่เพื่อจะทำความรู้จักกับจิตใจของตัวเองเห็นไหมมันรักตัวกลัวตายกลัวผีหลอกกลัวผีหักคออะไรเงี้ยเนี่ยรู้ทันจิตใจของตัวเองไปเพื่อเรียนรู้ตัวเองไม่ใช่ไปเรียนรู้ผีนะมัวแต่สนใจว่าผีจะอยู่ตรงไหนผีจะซ่อนอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ยอย่างนั้นฟุ้งซ่านนะจิตจะปรุงผีขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะผีจริงๆมันไม่ไปนอนอยู่กับศพหรอกพอตายแล้วมันก็ไปตามเวรตามกรรมของมันไปเฝ้าศพอยู่ทำไมแต่ผีเฝ้าศพก็มีนะเคยเจอเหมือนกันนะนั้นไม่อยากตายไม่อยากตายพอตายแล้วเนี่ยอยู่ในโรงแล้วนะก็ยังรอว่าเผื่อพ่อแม่จะไปหาหมอเก่งๆมารักษาให้นะอย่างนั้นพยายามนอนทาบลงไปบนศพนะให้พอดีแล้วกะว่าจะลุกขึ้นมาได้ขืนเธอลุกขึ้นมาได้พ่อแม่เธอเราวิ่งคนแรกเลยนะไม่เอาแล้วไอ้แบบนั้นนานๆเจอทีหนึ่งนะส่วนใหญ่พอตายปุ้มก็ไปตามเวรตามกรรมของมันแล้วนะนี่จิตเรามันหลอกผีตัวเองหลอกผีอยู่ตรงนั้นผีอยู่ตรงนี้ถูกมันหลอกกิเลสนั่นแหละหลอกเนี่ยเราพยายามฝึกจิตฝึกใจของเรานะให้กลับมาเป็นจิตธรรมดาให้ได้จิตธรรมดาคือจิตที่ไม่ถูกความโลภความโกรธความหลงมันหลอกนะจิตใจสบายสบายรู้ตื่นเบิกบานนี่แหละมันจิตธรรมดาค่อยๆฝึกไปนะแล้วพอมีจิตที่รู้ตื่นเบิกบานแล้วถ้ามันรู้อยู่เฉยๆอันนี้เราก็กระตุ้นให้มันเดินปัญญาครูบาอาจารย์วัดป่าเนี่ยท่านให้คิดพิจารณาร่างกายไปเลยนะลีลาการคิดพิจารณาร่างกายแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันนะอย่างหลวงปู่สิมเนี่ยท่านเคยสอนเรื่องดูกระดูกนะดูตั้งแต่หัวกระดูกเนี่ยเบ้าตาเนี่ยกลวงๆดูเข้าไปนะเห็นหัวกะโหลกเห็นอะไรเนี่ยดูค่อยๆดูเนี่ยดูอย่างนี้พิจารณาลงไปเรื่อยให้เห็นมันไม่ใช่ตัวเราของเราบางองค์ท่านก็ดูผมขนเล็บฟันหนังไปทีละส่วนทีละส่วนอย่างหลวงปู่แหวนเนี่ยท่านดูทีละส่วนผมขนเล็บฟันหนังค่อยๆดูนะจนเห็นมันไม่ใช่เรานะตรงที่ใจมันขยันดูไตรลักษณ์บ่อยๆดูความไม่เป็นเราบ่อยๆมันคือการฝึกสัญญาฝึกให้จิตรู้จักหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจนะเนี่ยลีลาแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะอย่างหลวงปู่หลุยเนี่ยวิธีพิจารณากายของท่านนะท่านใช้นั่งสมาธิเนี่ยแล้วกำหนดนิมิตเอาอะไรฉีกร่างกายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยท่านเรียกม้างกายม้างคือแยกนะดึงแขนดึงขาดึงหูออกไปอะไรเงี้ยนะแต่แขนเอาไว้ดึงทีหลังนะเอาไว้ดึงอย่างอื่นก่อนถ้าดึงแขนไปแล้วอ้าวแล้วกูจะเอาอะไรไปดึงต่อนะ
นะดึงหูออกไปควักลูกตาออกไปอะไรนะควักจมูกดึงลิ้นออกไปอะไรนะดึงขาทิ้งไปดึงแหวกท้องควักไส้ออกมาเนี่ยนี่ท่านพิจารณาแยกนะจนกระทั่งจิตมันชำนาญนะชำนาญพอเห็นร่างกายปุ๊บเห็นความเป็นไตรลักษณ์เลยตรงที่มันเห็นได้เองนั่นแหละมันถึงจะขึ้นวิปัสสนาตอนนี้เป็นการฝึกสัญญาเป็นการฝึกสัญญาก่อนงั้นลีลาแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแต่หลักมันอันเดียวกันนะคือฝึกจนกระทั่งได้จิตที่ไม่มีกิเลสนะไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงไม่มีกิเลสชั่วคราวถ้าไม่มีกิเลสเลยมันก็เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องฝึกแล้วนี้พอจิตเรามีสมาธิขึ้นมาจิตมันก็จะข่มนิวรณ์ข่มกิเลสได้ชั่วคราวเพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยจะสร้างจิตธรรมดาเนี้ยด้วยการเข้าสมาธิเข้าฌานไปถึงฌานที่สองนะมันจะได้ตัวจิตผู้รู้ขึ้นมาบางท่านไม่ได้ฌานอย่างคนยุคเราเนี่ยส่วนใหญ่มันเข้าฌานไม่เป็นหรอกนะเราก็ใช้วิธีดูสภาวะเอาเช่นร่างกายมันนั่งใจเราเป็นคนดูเงี้ยร่างกายมันหายใจใจเราเป็นคนดูนะร่างกายมันเปลี่ยนอิริยาบถเคลื่อนไหวหยุดนิ่งอะไรเนี่ยใจเป็นคนดูอย่างนี้เรื่อยๆนะในส่วนใจที่เป็นผู้รู้มันก็เกิดได้เหมือนกันเห็นไหมลีลาที่จะทำให้ตัวรู้มันเกิดจิตตั้งมั่นที่พร้อมจะเดินปัญญาเกิดขึ้นนะมีวิธีการสารพัดวิธีเลยนะนี่ทางใครทางมันแต่หลักนั้นมีอันเดียวคือทำยังไงจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมานะแล้วสามารถเจริญปัญญาได้โดยไม่เจตนาแล้วจิตผู้รู้เนี่ยก็ไม่ได้เจตนาให้เกิดขึ้นอัตโนมัติตรงที่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติตัวนั้นเรียกว่าอสังขาริกังไม่ได้เจตนาให้เกิดมันเกิดเองทำไมมันเกิดได้เพราะมันเคยเกิดบ่อยนะอะไรที่เคยเป็นมันก็เป็นง่ายนะงั้นถ้าเราเคยฝึกจิตให้มันเป็นผู้หลงมันก็หลงง่ายถ้าเรามาฝึกจิตให้เป็นคนรู้มันต่อไปมันก็รู้ง่ายไม่ต้องเจตนาจะรู้มันก็รู้ได้เองอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่นะเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่นอนอยู่ก็รู้ไปใครเป็นคนรู้จิตเป็นคนรู้หรือจิตหนีไปคิดจิตก็เป็นคนรู้ตรงที่รู้ว่าจิตหนีไปคิดจิตก็เป็นผู้รู้แล้วตรงเห็นร่างกายขยับนี่นะจิตก็เป็นผู้รู้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จิตซึ่งตั้งมั่นขึ้นมาจิตดวงนี้เราไม่ได้เจตนาสร้างเราไม่ได้เจตนาสร้างเพราะถ้าเจตนาสร้างเรามีความโลภการสร้างของเราก็ไม่บริสุทธิ์สะอาดกลายเป็นการบิ้วมันขึ้นมาเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อนเนี่ยค่อยๆฝึกวิธีการหรือแท็กติกอะไรเนี่ยนะมีนับไม่ถ้วนแต่หลักนั้นมีอันเดียวคือทำยังไงจิตจะกลับไปสู่ภาวะเดิมซึ่งไม่มีราคะโทสะโมหะมีความผ่องใสอยู่ในตัวเองพระเจ้าท่านสอนนะจิตเดิมนั้นมันประพัดสอนนะแต่มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมานี่เราก็อย่าไปปล่อยใจตามกิเลสไปเท่านั้นแหละนะค่อยๆฝึกตัวเองทำกรรมฐานไปนะถ้ามีกิเลสอะไรแทรกก็รู้ทันมันไปนะค่อยๆฝึกเวลาฝึกก็ฝึกมันอย่างเดียวก็พอนะเคยม้างกายถนัดก็ม้างกายไปไม่มีใครเขาว่าหรอกนะเคยทำอานาปานสติก็ทำไปนะใครจะมาว่าใครได้ทางใครทางมันนะหรือจะเคยฝึกดูจิตก็ได้จิตหนีไปคิดแล้วรู้จิตหนีไปคิดแล้วรู้เนี่ยมันก็เกิดจิตผู้รู้เหมือนกันนะในส่วนเราก็ได้จิตที่มันพร้อมที่จะเดินปัญญาขึ้นมาจิตที่พร้อมเจริญปัญญาก็คือจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเองถ้าพูดให้ฟังยากนะก็คือมหากุศลจิตญาณสัมปยุตอสังขาริกังมีสองลักษณะบางดวงมีความสุขบางดวงเป็นอุเบกขาไม่มีตัวทุกข์นะถ้าจิตทุกข์เนี่ยจิตเป็นอกุศลแน่นอนเลยนะเนี่ยเราพยายามกลับมาเป็นคนธรรมดาสักทีไอ้คำว่านักปฏิบัติของเรานั่นแหละเป็นมายาเป็นสิ่งจอมปลอมหลอกเราว่าเราเป็นนักปฏิบัติเราต้องทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นต้องเหนือคนอื่นจะต้องดีตลอดอย่างเงี้ยอย่างหลวงพ่อนะตอนเป็นโยมเงี้ยคนถามว่าปฏิบัติตั้งนานแล้วทำไม
บางทียังดูหงุดหงิดเลยนะโมโหอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ใช่พระอนาคานี่ครับยังโมโหได้ถามมากยิ่งโมโหนะครับอย่างเงี้ยหนีเลยไม่กล้าละนะกลัวตอนนั้นหลวงพ่อไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะมือไม้นี่แข็งแรงแขนขายาวชกกับเราไม่ได้เปรียบหรอกนะก็คนมันยังมีกิเลสนะจะให้มันดีอะไรนักหนานะมันเป็นไปไม่ได้นอกจากแกล้งดีจะทำอะไรก็แกล้งนะเป็นนักปฏิบัติเนี่ยไอ้วิญญาณนักปฏิบัติเนี่ยฆ่ามันให้ตายไปเลยมันหลอกลวงเรามันก็คือภพหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งกิเลสตัณหาหลอกเราโมหะหลอกเราว่าเราเป็นนักปฏิบัตินักปฏิบัติจริงๆไม่มียี่ห้อหรอกนะฝึกตัวเองให้ใจมันตื่นขึ้นมาเท่านั้นเองพอใจมันตื่นขึ้นมาได้แล้วก็เดินปัญญาเห็นไหมงานที่สองคือเดินปัญญาการเดินปัญญานะก็มีวิธีการเยอะแยะไปหมดเลยนะก็เหมือนการฝึกจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมานะก็มีวิธีการนับไม่ถ้วนเหมือนกันหลักมีอันเดียวแต่วิธีการแล้วแต่บุคคลนะถึงบอกทางใครทางมันอย่างหลวงพ่อเนี่ยฝึกตัวรู้ขึ้นมานะได้ขึ้นมาด้วยการทำอานาปานสตินะจิตมันสงบสว่างมีปีติมีความสุขขึ้นมาเห็นว่าปีติกับความสุขก็เป็นของถูกรู้ถูกดูเนี่ยมันมีหลักนิดเดียวเองคือถ้าเมื่อไหร่เห็นว่าสิ่งหนึ่งเป็นของถูกรู้ถูกดูนะสิ่งที่เป็นผู้รู้ผู้ดูมันก็จะเกิดอัตโนมัติขึ้นมานะง่ายๆแค่นี้แหละนะพอเรามีตัวผู้รู้แล้วเดี๋ยวเราก็เห็นผู้รู้ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปนะเดี๋ยวก็เป็นผู้ไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปดมกลิ่นไหลไปลิ้มรสไหลไปรู้สัมผัสทางกายไหลไปคิดนึกทางใจไหลไปเพ่งทางใจอะไรเงี้ยสารพัดจะเป็นเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปตรงที่เราเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นแหละคือการเจริญปัญญาส่วนจะเจริญปัญญาโดยการดูกายหรือดูเวทนาหรือดูจิตหรือเรียนถึงธรรมานุปัสสนาอะไรแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันทางใครทางมันไม่มีทางไหนดีกว่าทางไหนหรอกนะบางอย่างมันง่ายนะอย่างดูกายกับดูจิตเนี่ยถือว่าเป็นของง่ายดูเวทนากับธรรมานุปัสสนาเนี่ยถือว่าเป็นของยากก็บางคนนะให้มาดูกายแล้วมันจืดนะอย่างหลวงพ่อนะถ้าไปเจอหลวงปู่ดูลแล้วท่านบอกให้ดูกายนะหลวงพ่อจะรู้สึกจืดชืดใจนะไม่มีความ alert ที่จะเข้าไปดูเลยนะเฉยชาขี้เกียจขี้คลานไม่อยากดูมันทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยนะเรายืมโลกมาใช้ไม่นานเราก็คืนโลกให้ไปร่างกายนี้มีแต่ภาระทั้งนั้นเลยตื่นนอนมาก็มีภาระมากมายใช่ไหมตั้งแต่ตื่นทำอะไรบ้างอ่ะตื่นมาก็ต้องไปเก็บที่หลับที่นอนนะเก็บล้างหน้าใช่ไหมอาบน้ำแปรงฟันสระผมทำอย่างโน้นทำอย่างนี้นะตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยสารพัดเลยแล้วก็มาแต่งตัวนะใส่กางเกงในใส่กางเกงนอกใส่เสื้อในเสื้อนอกใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านะหวีผมอีกอะไรเงี้ยโอ้ภาระทั้งนั้นเลยถึงเวลาก็ไปหาข้าวกินถึงเวลาก็ต้องแบกร่างกายเนี่ยไปขึ้นรถเมล์ไปทำงานเนี่ยภาระทั้งนั้นเลยนะไม่เห็นมันจะสนุกตรงไหนเลยใจมันไม่ชอบมันอยู่ที่ใจชอบหรือเปล่านะบางคนชอบดูกายเขาก็ใช้กายนะดูกายแล้วแหมจิตใจมันกระปรี้กระเปร่าแล้วก็เหมาะกับการดูกายแล้วก็ใช้กายนะบางคนให้ไปดูกายจิตมันจืดมันไม่เอานี่หลวงพ่อไปหาหลวงปู่ดูลครั้งแรกเนี่ยหลวงปู่นั่งหลับตาเงียบเลยหลวงพ่อไปกราบท่านบอกหลวงปู่ครับผมอยากปฏิบัติหลวงปู่เงียบหลับตานิ่งๆนะค่อนชั่วโมงอ่ะลืมตาขึ้นมาท่านก็สอนให้หลวงพ่อดูจิตไปเลยเพราะถ้าท่านสอนหลวงพ่อดูกายนะใจหลวงพ่อไม่ลงหรอกใจมันลงให้กับการดูจิตเนี่ยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะในขั้นต้นเนี่ยบางคนก็เริ่มต้นดูกายบางคนก็เริ่มต้นดูเวทนาบางคนก็เริ่มต้นดูจิตทางใครทางมันนะแต่ในสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะดูกายเวทนาหรือจิตหรือธรรมนะสุดท้ายมันก็ลงไปที่เดียวกันเข้าไปสู่วิมุตติอันเดียวกันเข้าไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นอันเดียวกันเข้าไปสู่พระนิพพานก็อันเดียวกันนั่นแหละเป็นสภาวะที่เหมือนกันก็คล้ายๆคนขึ้นภูเขานะทางขึ้นภูเขานะก็อยู่รอบทิศทาง
บางช่วงเป็นหน้าผาให้คนที่ชอบปีนหน้าผามันมีให้มันเดินลาบๆไปงั้นมันไม่เอานะบางคนมีเงินมากบารมีมากขึ้นหอปุ๊บเดียวถึงยอดเขาเลยนะบางคนไม่อยากเป็นอย่างนั้นอยากเดินชมวิวชมต้นไม้ชมนกอะไรเงี้ยค่อยๆเดินแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนให้สบายนะมันไม่ชอบมันต้องอะไรที่ลำบากมันถึงจะชอบใจมันถึงจะลงเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวเป็นสิ่งเส้นทางเนี้ยนะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่เป้าหมายอันเดียวกันแต่วิธีการทำเนี่ยหลากหลายมากวิธีทำสมถะของแต่ละคนนะคือการเตรียมจิตให้พร้อมแก่การเดินปัญญาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันพอจิตมันพร้อมจะเจริญปัญญาแล้วการจะเจริญปัญญาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างให้หลวงพ่อไปดูกายนะจืดมากเลยเพราะหลวงพ่อเคยดูมาแล้วนะก่อนเจอหลวงปู่ดูลนั่งสมาธิไปแล้วเคยได้ยินได้ฟังนะแต่ไม่ได้ไปหาท่านนะอ่านหนังสือบ้างฟังจากโทรทัศน์บ้างอะไรบ้างครูบาอาจารย์ก็มาเทศดูกายเราก็ลองดูบ้างท่านดูเราก็ดูนะดูไปที่เส้นผมคนเล็บฟันหนังเนี่ยดูผมก่อนจิตมันมีสมาธินะผมมันหายไปเลยเห็นหนังศีรษะนะพอดูหนังศีรษะนะหนังศีรษะก็หายไปเห็นหัวกะโหลกดูหัวกะโหลกหัวขาดกลิ้งไปเลยนะดูลงมาในตัวเนี่ยเนื้อหนังเอ็นกระดูกอะไรหลุดไปหมดเหลือแต่กระดูกดูกระดูกลงไปนั้นกระดูกระเบิดนะกลายเป็นก้อนกรวดเล็กๆเกลื่อนอยู่ตามพื้นยังมีสิ่งให้ดูต่อใช่ไหมก็คือไอ้ก้อนเล็กๆเนี่ยกระดูกเล็กๆเนี่ยดูมันต่อไปนะมันสลายตัวเป็นคลื่นแสงนะแล้วแสงนะมันเป็นคลื่นนะมันเป็นคลื่นสลายออกไปดูงั้นแล้วก็ตัวรู้มันก็เกิดขึ้นมาแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าได้ตัวรู้แล้วจะไปทำอะไรต่อนี่ถ้าหลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อดูกายใจเราไม่หลงให้แต่พอท่านบอกให้ดูจิตนะเป็นอะไรวะไม่เคยเห็นน่ะจิตเป็นอะไรก็ไม่รู้จิตอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปดูก็ไม่รู้จะดูยังไงก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับจิตใจตัวเองแต่ใจมันรู้อย่างหนึ่งนะว่าถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์ถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์เนี่ยใจมันรู้อย่างนี้แต่ใจมันรู้ตรงนี้ตั้งแต่อ่านธรรมะของหลวงปู่ดูลครั้งแรกแล้วเขาพิมพ์แทรกไว้ในหนังสือของวัดสัมพันธวงศ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหรียญหลวงปู่แหวนนะมีเหรียญหลวงปู่แหวนอยู่หลายรุ่นนะมีที่ดินมีที่กระดาษนะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งเขาก็มาลงธรรมะหลวงปู่ดูลบอกจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธอันหนึ่งธรรมชาติของจิตย่อมส่งออกนอกแต่จิตส่งออกนอกแล้วนะก็เพิ่มหวั่นไหวไม่มีสตินะเป็นสมุทัยถ้าส่งออกนอกแล้วก็เพิ่มหวั่นไหวแล้วก็มีผลเป็นทุกข์ถ้าจิตส่งออกนอกนะก็เพิ่มหวั่นไหวมีสติอยู่นะเป็นการเจริญมรรคนะในที่สุดมันก็มีผลเป็นนิโรธนะแล้วก็พูดอย่างนี้แล้วสุดท้ายท่านก็สรุปท่อนที่สามพระอริยเจ้าทั้งหลายมีจิตไม่ส่งออกนอกนะมีจิตไม่กระเพื่อมบั่นไหวมีสติสมบูรณ์เป็นวิหารธรรมอยู่จบอริยสัจว่าอย่างนี้นี่พอหลวงพ่ออ่านตรงนี้นะหลวงพ่อรู้เลยว่าถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์อ่านตรงนี้แล้วรู้อย่างนี้ขึ้นมางั้นเลยออกไปหาหลวงปู่พอหลวงปู่สอนให้ดูจิตนะดีใจนะก่อนจะเจอท่านก่อนจะเจอตัวท่านก่อนจะได้ยินธรรมะของท่านก่อนจะรู้จักชื่อท่านอะไรเนี่ยนั่งสมาธิอยู่วันหนึ่งมีนิมิตขึ้นมานะอันนี้นิมิตก็เหมือนฝันแหละนะคงไม่อาบัติหรอกเนาะว่าพระฝันไม่ใช่พระด้วยตอนนั้นเป็นโยมนะเราฝันนะว่ามีพระแก่ๆองค์หนึ่งนะผอมๆแก่ๆนั้นมาหายื่นผลไม้อะไรมาให้ก็ไม่รู้ลูกหนึ่งเราก็รับมานะท่านก็สอนผลไม้เนี่ยมันจะเปรี้ยวหรือจะหวานนะมันเกิดจากภายในของมันแล้วท่านก็ไปเราก็ปิ๊งเลยคนเราจะชั่วหรือดีอยู่ที่จิตตนเองจะเปรี้ยวหรือหวานอยู่ที่จิตตนเองนี่จิตมันเรียนตรงนี้แล้วงั้นพออ่านเจออริยสัจแห่งจิตของหลวงปู่ดูลนะใจมันซาบซึ้งถึงใจนะว่า
โอ้ถ้าจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์นะก็ขึ้นไปหาท่านสืบอยู่พักหนึ่งนะว่าท่านเป็นใครอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่ไหมอะไรเงี้ยขึ้นไปเรียนกับท่านท่านสอนให้ดูจิตนะสอนให้ดูจิตนะมันถูกกับจริตเราก็ดูเอานะขยันดูไม่ต้องเกณฑ์ครั้งที่สองหลวงปู่ไม่เคยสั่งหลวงพ่อ2 ครั้งเลยว่าให้ไปดูจิตนะพูดครั้งเดียวเวลาหลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์พูดคำเดียวพอแล้วนะหลวงพ่อไม่ต้องให้ท่านมาโอ้โลมปฏิโลมพูดหลายรอบอะไรเงี้ยไม่ต้องอย่างเรียนกับท่านพ่อลีนะพ่อพาไปหาท่านตอนเด็กนะท่านพ่อลีบอกให้หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ 1หายใจเข้าพุทออกโทนับ 2ก็ตั้งแต่วันนั้นนะทำมาตลอดท่านพ่อลีไม่ต้องมาสั่งครั้งที่2มาให้ทำอย่างนี้นะเจอหลวงปู่ดูลท่านให้ดูจิตก็ดูเลยไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครั้งหนึ่งมีปัญหากรรมฐานนะนั่งสมาธิก็หลับเดินก็หลับทำอะไรก็หลับขึ้นไปกราบหลวงปู่สิมพอดีเข้าไปหาท่านนะไปเล่าให้ท่านฟังว่าเนี่ยผมจะทำยังไงดีท่านก็บอกผู้รู้จะสงสัยอะไรภาวนาไปเถอะแล้วจะได้ของดีในพรรษานี้แหละท่านว่าอย่างนี้ท่านบอกไม่ต้องสงสัยครูบาอาจารย์บอกไม่สงสัยหลวงพ่อก็ไม่สงสัยนะมึงอยากหลับก็หลับไปกูจะภาวนาของกูเรื่อยไปมีสติตามรู้เรื่อยไปอยากหลับก็หลับไปนะจิตมันก็ค่อยๆเข้าไปพักนะแล้วพอมันมีแรงออกมาเดินปัญญาต่อนะก็ได้ดิบได้ดีขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าฟังครูบาอาจารย์สั่งคำเดียวท่านบอกไม่ต้องสงสัยคือไม่ต้องสงสัยนะถ้าเป็นรุ่นเราเนี่ยถ้าหลวงพ่อบอกไม่ต้องสงสัยหรอกเราจะสงสัยต่อทำไมหลวงพ่อว่าไม่ต้องสงสัยนะมันจะสไตล์นี้เห็นแล้วอยากเบิร์ดกระโหลกจริงนะมันใจไม่ถึงถ้าใจถึงนะบอกอะไรก็ทำเข้าไปเถอะนะครูบาอาจารย์ไม่ได้โง่เนาะครูบาอาจารย์แต่ละองค์นะท่านที่ท่านบอกนี่เป๊ะทั้งนั้นเลยเนี่ยเราค่อยๆฝึกไปนะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนี่คือจิตที่พร้อมแก่การเจริญปัญญานะฝึกมาอย่างที่หลวงพ่อเล่าตะกี้เนี้ยแล้วการเจริญปัญญาก็คือสติระลึกรู้กายเราก็หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของกายสติระลึกรู้จิตหมายความเป็นไตรลักษณ์ของจิตนะ มันรู้อะไรก็หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของมันแรกๆก็ต้องตั้งใจหมายรู้ก่อนจงใจพามันคิดพิจารณาอย่างมันรู้กายก็พิจารณากายลงไปเวลาจะเรียนรู้กายก็ไม่ต้องมาห่วงจิตนะบางคนเรียนรู้กายด้วยอยากรู้จิตด้วยเรียกว่าจับปลาหลายมือไม่ได้กินหรอกถ้าจะดูกายก็ดูให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปจะดูจิตก็ให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปนะให้จิตมันตั้งมั่นเท่านั้นแหละแล้วทุกเส้นทางมันไปที่เดียวกันอย่างที่บอกนะง่ายๆไม่มีอะไรยากหรอกวันนี้เท่านี้ก็แล้วกันนะยากไปไหมเทศ เตรียมความพร้อมของจิตก่อนนะจิตที่พร้อมที่จะเดินปัญญาคือจิตปกติจิตปกติคือจิตของคนธรรมดาก่อนที่กิเลสมันจะเข้ามาอย่างเวลาเราจะเป็นนักปฏิบัติเนี่ยพอเรานึกว่าเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยโมหะมันเข้าแล้วหลงตัวเองแล้วว่าเป็นนักปฏิบัติเสร็จแล้วก็เริ่มบังคับกายบังคับใจโทสะมันก็เกิดอยากดีใช่ไหมมีราคะคิดว่าตัวเองเป็นนักปฏิบัติก่อนนี่โมหะแล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติต้องอยากดีนี่ราคะก็บังคับตัวเองอันนั้นโทสะนะเนี่ยพยายามรู้เท่าทันกิเลสตัวเองไปจิตใจที่ดีที่สุดคือจิตใจของคนธรรมดาแต่จิตใจของคนธรรมดานั้นมันไม่รู้วิธีที่จะเจริญปัญญาเราเป็นคนธรรมดาที่รู้วิธีเดินปัญญาคนธรรมดาไม่ใช่ยอดมนุษย์ไม่ใช่อมนุษย์ไม่ยอดมนุษย์ต้องเก่งต้องดีต้องวิเศษเราต้องไม่มีราคะเราต้องไม่มีโทสะเราต้องไม่หลงนั่นหลงผิดแล้วกำลังหลงเลยล่ะเนี่ยค่อยๆกลับมาเป็นคนธรรมดาจิตที่ธรรมดาที่สุดดีที่สุดพอจิตใจเราธรรมดาแล้วเนี่ยถ้าสติมันหมายรู้สติมันระลึกรู้ลงที่กาย
สัญญาก็หมายรู้เลยกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแรกๆคิดเอาก่อนต่อไปไม่ต้องคิดพอนึกถึงร่างกายเห็นเลยโอ้ยไม่ใช่เราเว้ยเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์อะไรเนี่ยมันเห็นเองนะตรงที่มันรู้ได้เองตรงนั้นมันขึ้นวิปัสสนาละค่อยๆเรียนไปไม่ยากหรอกหลวงปู่ดูลท่านบอกไว้แล้วการปฏิบัติไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองอันนี้สำหรับผู้ดูจิตนี่ถ้าเราดูกายเราก็ดูความเป็นจริงของกายไปเรื่อยๆนะจิตเป็นแค่คนดูต้องมีจิตเป็นคนดูนะถ้าพิจารณากายแล้วแต่ไม่มีจิตเป็นคนดูแล้วก็ฟุ้งซ่านจิตที่เป็นคนดูคือจิตที่มีสมาธิเพราะงั้นการพิจารณากายก็ต้องใช้สมาธินะจิตมีสมาธิตั้งมั่นอยู่แล้วก็ดูกายกายเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่เนี่ยอย่างนี้ถึงจะดูกายเป็นเกิดปัญญาถ้าดูกายผมขนเล็บฟันหนังไปเรื่อยๆได้สมาธิได้สมถะแต่ถ้าจะให้เกิดปัญญานะจิตต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วก็ดูกายมันทำงานไปหมายรู้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์ถ้าดูจิตก็เห็นจิตมันทำงานหมายรู้ว่าจิตเป็นไตรลักษณ์นี่เราภาวนาไปถึงจุดที่จิตมันปล่อยวางเป็นลำดับไปนะมันปล่อยวางกายก่อนนะแล้วมันก็จะมาปล่อยอารมณ์ที่ละเอียดทีหลังรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาอะไรเนี่ยมาวางทีหลังปล่อยของหยาบนะคือส่วนของรูปก่อนพอปล่อยได้ทั้งหมดแล้วเวลาเราจะพักอยู่กับพระนิพพานไม่ใช่เรื่องยากต่อไปละไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเข้าฌานตามลำดับเพื่อจะมาอยู่กับพระนิพพานเลยนะแค่เราระลึกลงในร่างกายนะพอระลึกลงที่ร่างกายนะแล้วจิตตั้งมั่นแล้วมันหมายรู้ลงไปถึงความเป็นไตรลักษณ์ของกายนะกายนี้จะว่างทันทีเลยโลกธาตุที่แวดล้อมกายอยู่ก็จะว่างจิตก็จะว่างไปหมดเลยตัวนั้นเป็นมหาสุญญตาเป็นความว่างทั้งหลายที่รวมเป็นเนื้อเดียวกันหมดความว่างของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเข้าใจก็ได้พักผ่อนนี่บางท่านพักผ่อนโดยมีกายเป็นฐานบางท่านพักผ่อนโดยมีเวทนาเป็นฐานบางท่านดูจิตเป็นฐานบางท่านพิสดารกว่านั้นนะดูโลกธาตุภายนอกดูสัตว์ตายแล้วเกิดเนี่ยพระอนุรุตเนี่ยเครื่องอยู่ของท่านคือดูโลกธาตุดูสัตว์ทั้งหลายนะมันตายแล้วมันไปเกิดที่ไหนนะเห็นได้อย่างรวดเร็วเครื่องอยู่แต่ละองค์ไม่เหมือนกันหรอกนะงั้นทางใครทางมันนะจนถึงสุดท้ายนะเครื่องพักผ่อนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกไปได้ละเชิญพวกโยมที่มาวัดเนี่ยนะรักษาระยะห่างไว้ให้ดีนะจะกินข้าวอะไรก็เว้นระยะห่างอย่าไปแย่งกันกินห่างๆกันไว้ก่อนเรายังไม่ได้ฉีดยาต้องป้องกันตัวเองก่อน